วันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ยวันนี้มาอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝึกอ่านภาษาอังกฤษนะคะเป็นการฝึกอ่านออกเสียงโฟนิกส์สำหรับเด็กก็จะเป็นการอ่านแบบบางโรงเรียนอาจจะสอนบางโรงเรียนอาจจะไม่ได้สอนแบบนี้แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะการอ่านเหมือนการอ่านเริ่มต้นของเด็กป.1 อย่างเช่นกอากาคออาขาแต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นภาษาอังกฤษดูสิว่าภูมิจะทำได้ไหมเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยากไปเล่นของเล่นก็เลยมา challenge เขาว่าถ้าสมมติว่าเขาอ่านได้ก็จะพาไปอ่านกี่คำดีหมดคำเลยเอากี่คำหมดคำมันมีหมดคำอะไรให้อ่านกี่คำอ่ะ10คำเลย10คำใช่ไหมโอเคสัญญาไหมสัญญาโอเควันนี้เดี๋ยวเริ่มกันก่อนเดี๋ยวจะสอนภูมิเริ่มที่ตัวแรกคือตัวนี้อันนี้ตัว A ใช่ไหมคะเสียงของ A ออกได้2แบบก็คือแอแล้วก็แอนะภูมิพูดสิแอกับโอเคแอออกเสียงแอตัวต่อไปอันนี้เป็นสระอีกตัวนึงอันนี้ตัวอะไรคะตัวอะไรตัวอะไรตัว E ออกเสียงไม่ใช่ E นะอันนี้ออกเสียงเอออกเสียงเอออกเสียงเอโอเคnumber 3อันนี้อะไรนะเสียงออกคือเสียงอะไรเสียงของตัวโอจะออกเสียงโอออกเสียงนะช่วยกันจำตัวนี้คือตัวยูออกเสียงอะไรยูยูออกเสียงว่ายูออกเสียงน้องภูมิออกเสียงสิอยากดังสุดท้ายตัวนี้ตัวอะไร Y ออกเสียงว่า I อันนี้ออกเสียง I นะคะโอเคมาลองดูว่าภูมิจะผสมเอางี้เหมือนกับเราอ่านกออากาขออาขามออามาแบบนี้ภูมิจะอ่านได้ไหมตัวนี้ตัวอะไร B ออกเสียงว่า B นะคะเบอร์เมื่อกี้พูดคิดว่าเบอร์เหรอเพิ่งคิดออกเหรอทำไมเพิ่งคิดออกโอเคเบอร์พอมันมาผสมกับตัวนี้มันจะอ่านว่ายังไงเบอร์เบอร์เบอร์ออกเสียงว่าเบอร์ออกเสียงเป็นยังไงเสียงออกดังๆเบอร์ออกเสียงว่าเบอร์แบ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 ตัวต่อไปถ้า B เจอ E ล่ะเบอร์อะไรเบอร์เบอร์สื่อตัวนี้ไงเบอร์เบอะไรนะเบอร์เบดังเบอร์เบโอเคเบอร์เบต่อไปตัวต่อไปอันนี้ออกเสียงว่าเติมเบอร์เป็นเบอร์บอเก่งมากโอ้มันจะได้เล่นของเล่นอยู่ตัวนี้ตัวต่อไปอันนี้ออกเสียงว่าอะไรนี่ออกเสียงว่าอะไรเป็นอะไรเบอร์บะเบอร์บะปลายไม่ต้องอันนี้ต่อไปอันนี้ออกเสียงว่าเบอร์เบอร์เบอร์อะไรวะเบอร์อะไรเบอร์บายอันนี้ออกเสียงว่านี่เบอร์เป็นเบอร์บายเป็นบายทีนี้เป็นวิธีการอ่านตัวสะกดเราจะยกตัวอย่างเช่นตัววันนี้ออกเสียงว่า S นะคะอันนี้ออกเสียงเพราะฉะนั้นเติม เติม S เป็น S ถูก
เติมเติม s เป็น as a เติม s เป็น S s S s เติมดัง มิดอยู่ผิด อ้าวเหรออ้าวผิดไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้เป็น s ใช่ไหมa เติม s เป็น s ต่อไปอันนี้เอาอะไร อันนี้เอาอะไรเอาเสียงว่าอ๋อเติม s เป็น Ox os อีผิดอีกแล้ว os เหรอ เอ้า อีพีก็เหรอ os อันนี้เอาเสียงว่า os อีผิดอีกแล้ว s เอาเหรอ เอาใหม่ไหม อันนี้เป็นต้องมีสตินิดนึง วิสติในการสอนนะคะ อันนี้ os มาตัวนี้อีกอันนึงเป็นไง อันนี้ออกเสียงอะไรเป็นตัว u เดี๋ยวหยิบถูกถูกแล้ว อันนี้เป็นตัว u ออกเสียงอะไรเติม s เป็น Us us เติม s ทำไม Us us เติม s เป็น us ไปดูซิว่าทีนี้ถ้าเราผสมทั้งคำเข้าไป us ใช่ไหมถ้าเราผสมคำเข้าไป ก็จะเป็นการฝึกอ่านเป็นคำน้องภูฝึกอ่านเป็นคำเวลาฝึกอ่านเป็นคำจะทำยังไง อ่านเป็นตัวสะกดอะไร มันก็จะเป็นเธอแทเติม s ก็ไปเป็น tas Cat เอาใหม่น้องภูอ่านว่ายังไง เธอแอ แท เธอ เธอ tas แม่เปลี่ยนตัวกลางเป็นตัวนี้ภูมิจะอ่านว่ายังไง เธอเต็ม ตัวนี้อะไรตัวอะไร อี เป็นอะไรเธอเสียงนี้คือเสียงอะไร เสียง เชิญเอ เอ เธอ เอเทส เทสโอเคตัวต่อไป อันนี้เป็น เธอทัส ทอสโอ้เก่งเว้ยสงสัยมันจะได้ไปเล่นแล้วดิตัวต่อไปเธอทัส ทัสแม่เปลี่ยนได้ไหมแม่เปลี่ยนตัวนี้ได้ไหม โอ้ ได้ไหมเอาเป็นตัวไหนดีตัวเอ็นละกันตัวเอ็นเอาใหม่นะ แม่ตัวเอ็นออกเสียงว่าไง เธอออกเสียงเอ็นออกเสียงเธอ ตัวนี้ก็เป็นเธอแอเธอแอเอาไว้เธอแอนเธอแอแทนเดี๋ยวสิเอาใหม่เธอแทนเธอแอนแทนต่อไปเอาอะไรดีตัวเอไปไหนเป็นอย่างนี้ เอก เป็นอะไรเธอเอ็น เธอเอ็นเธอ อะไรก็เอามา เธอเอ็นเธอ เธอเอ็นเทนเธอเอเทเทนต่อไปอันนี้เธอออก เธอออกเธอออกทอ แล้วก็ทอนสุดท้ายแล้วนี่เร็วๆจัดให้เธออะไรเธอเธอท่าเธอทาเธอทาทานสุดท้ายแล้วนี่สุดท้ายเร็วๆแม่จะให้ทุกทีทีนี้แม่จะไม่บอกแต่ให้น้องอ่านให้ได้แม่จะไม่บอกแล้วนะ พริกหรือเปล่าอะไรพริกไม่ใช่ต้องอ่านแบบนี้เธอแอตัวนี้ออกเสียงว่าเธอแอบอะไรนะเธอแอเธอ มันออกเสียงยังไงเธอแอเนี่ยเอาอ่านสิเธอแอเอาใหม่เธอแอดก็เป็นแท็บต่อไปอ่านสิตั้งใจหรือเปล่าเอเธอเธอไม่เริ่มสับสนเทปเก่งมากต่อไป
เธออ่ะอันนี้อ่านว่าอะไรก่อน เธอท่อเป็นยังไง ทัส ถอดไม่ได้เพอไงออกเพอ เฮ้เพื่อก็เพื่อ ก็เป็นอะไรล่ะ ทัส top ทัส top รู้หลัก โอเค สงสัยจะไม่ได้ไปเล่นแล้วมั้ง อ่านไม่ได้ ง่าย อ่านไม่ได้ตัวไหนอ่านได้ ลองผสมแล้วก็อ่านเองซิลองผสมแล้วก็อ่านเองซิเอาตัวไหนกับตัวไหน ตัวไหนก็ได้แล้วแต่แม่ อ่ะ ต่อไปนะ แม่จะให้อ่าน ตัวนี้ ตัวนี้แม่จะไม่บอก แต่ให้น้องอ่านเอง เอาภูมิคำที่ 1 ทัส อะไรนะถอดเหรอ ทัส อ่านไหม ทัส test ถูกไหมถูกอีกไม่ให้อีกคำหนึ่งคือคำนี้ให้อ่านเอง T E แล้วก็ N T E N อ่านไปแล้วรอบนึง ง่ายมากอ่านไปแล้วรอบนึงด้วย เธอเอ เธอ เทิร์นไม่ได้ เทิร์นไม่ได้ เธอเอแล้วก็อะไรเทน ถูกต้องถูกไหม เทน เอาอะไรอีกอ่ะ นะแม่ว่าจะให้ครับเป็น เอาเดี๋ยว แล้วก็จะให้ครับนะ อีกคำหนึ่งสุดท้ายคำสุดท้าย ตัวนี้อันนี้ออกเสียงว่า ตัว F ตัว F A แล้วก็ตัว ตัว A N แล้วก็ตัว N เฟอร์เอเฟส ตัว N มันออกเสียงขึ้นนี้ เฟส ไม่ใช่แฟสไม่ ไม่ มี ใช่ แฟ แฟ ส ดใกล้ๆแล้วใกล้เคียงแล้ว F A N อันนี้อ่านว่าอะไรก่อน เฟอร์แอ แฟด เฟส เติมเข้าไปเลย เฟส ไม่แฟนอะไรมันเสียงมันขึ้นเสียงมันขึ้นเฟลไหมยอมไหม ไม่ยอม ไม่ยอมอ่านให้ได้ ลองอ่านให้ได้ อีกแค่คำเดียวจะได้เป็ อี น ก เขา คำ เล่ เดียวน ละ คำเดียวเฟอร์แอเฟส อะไรนะ เฟส แฟไม่ใช่แฟมันออกสูง เฟส ไม่ใช่แฟ ไม่ใช่แฟร์ ไม่ใช่แฟมันเหมือนอะไรอ่ะเอ็นมันเป็นนอหนู ใช่ตัว N เป็นนอนหนู เอ็นเหมือนออกเหมือนนอหนูมันออกแอเป็น ยอมไหมฮะ แอด แอดอะไรF A N เปลี่ยนไหม เปลี่ยนดิ เปลี่ยนเปลี่ยนทีนี้ เมื่อกี้เฉลยให้น้องหน่อย อันนี้นะคะเฉลยอันนี้ เฉลย เฟอร์แอร์แฟร์เติมไปเป็นแฟน แฟนที่แปลว่าพัดลม ที่แปลว่าพัดลมโอเคไหมสุดท้ายอันนี้รอบแก้ตัว แฟสอันนี้อ่านว่าอะไรก่อนจำไม่ได้ เฟอร์แอร์แฟ แฟ ร์ ร์ เฟสเฟส เติมเข้าไปเป็น ตัวทีเข้าไปอีก อะไรนะ เฟส มันตัวทีออกเสียงแบบนี้เอาใหม่นี่เฟอร์ แอดเฟส เอาใหม่ดัง เฟสเฟส ด้วยต้องมีถือด้วยเฟอร์แอร์เอามาละสุดท้ายละจะได้ ใก ไป ล้ ไหม ใกล้จะได้แล้วเมื่อกี้ เฟส มันต้องถือ เฟสแอดเฟสเฟสเฟส fat เฟส fat เฟส แปลว่าอะไร What does it mean นี่ fat นี่ you are a fat boy ร่างกาย ไม่ใช่ร่างกายบอดี้ แม่เป็นยังไง I'm fat I'm fat แปลว่าอะไร I'm fat คนเลยนี่ แม่เป็นหุ่นแม่เป็นยังไง I'm fat โอ้ซิกแพค อ้วน fat fat แปลว่าอ้วนเอาใหม่สะกดยังไงนะเฟอร์แอร์อะไร เฟส fat เฟอร์แอร์ fat เฟส fat เฟส โอเค แปลว่าอะไร อ้วน แม่อ้วนไหมโอ้ไม่น่ารักอ้วนโอเค เป็นไงวันนี้จะได้ไปเล่นของเล่นไหม ยังไม่ ผ่านไหมพี่เนตผ่านไหมผ่าน ผ่านค่ะ ผ่านจะไปเล่นของเล่นไปเล่นของเล่นไหม
โอเคไหมเดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปก่อนไป วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ใครก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์แล้วก็คนที่ไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไปไหน ไม่ได้ไปไหนดิ ไม่ได้ไปไหน